สวัสดีครับผมช่างวิชิต PBX คลิปนี้ผมจะพามาทำอุปกรณ์เช็คสัญญาณโทรศัพท์อนาล็อกหรือตัวเทสปลั๊กนะครับใช้สำหรับเช็คสัญญาณโทรศัพท์ที่ตัวเทอร์มินอลอันนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูปของลิงก์นะครับส่วนที่ผมจะพามาทำมาจากตัวแมกกาซีนกันฟ้าผ่านะครับโดยจะนำมาตัดออกมาให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับอุปกรณ์ก็มีแมกกาซีนกันฟ้าผ่าตัวตลับโทรศัพท์สายไฟแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่มาดูวิธีการต่อกันเลยครับปอกสายไฟแล้วก็บับกีตะกั่วเข้ากับขาเหล็กแบบนี้นะครับอีกด้านก็ปอกสายไฟประมาณ2 เซนบับกีตะกั่วนิดหน่อยก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับนำฝาหลังมาประกบเข้าจากนั้นก็นำสายอีกด้านมาต่อเข้ากับตัวตลับโทรศัพท์ที่ขาสายสีแดงกับขาสีเขียว
นำกาวมาหยอดนิดหน่อยหรือเอาเทปพันสาย หรือเอาเทปพันสายมาพันไว้ก็ได้แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับการนำไปใช้งานหาโทรศัพท์อนาล็อกมา1เครื่องนะครับมาต่อเข้าที่ตลับแล้วก็เสียบเข้าที่ตัวเทอร์มินอลได้เลยครับที่หมุด1หมุด2หมุด3ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยครับกับการทำอุปกรณ์เช็คสัญญาณโทรศัพท์แบบง่ายๆนะครับสวัสดีครับ